다음에 꺼주시면 되겠습니다. 잘못 만들게 와이 사진 먼저 하겠습니다. 지금 앞에 오케이, 안녕하세요. 오케이, 원, 투, 오케이, 원, 투, 원, 투, 나이스. 오케이, 저희 바로 인터뷰 시작하겠습니다. 네. 사와디카, 바코바카. 안녕하세요. 반갑습니다. สวัสดีครับมีเพื่อนทุกคนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีนะครับเลยครับก็พูดสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านเลย전 2016년 이후로 태국 방송 이번 처음인데 태국 팬분들에게 태국어로 새 인사 네, 2025년에 비위드를 통해서 태국에 방문했는데요. 올해 저의 첫 이륙, 태국에서 여러분들을 만나 뵙게 돼서 너무 반갑고 설레는 마음입니다. 태국 팬분들께서 또 반갑게 환영해 주시고 맞아주셔서 진짜 감사드리고요. 새해 복 많이 받으십시오. ก็ปีที่แล้วนะครับ2025ผมมีโอกาสได้มาประเทศไทยได้มาเจอกับแฟนชาวไทยผ่านการที่ชื่อว่าพีดูโอกาสในครั้งนี้เป็นครั้งแรกในปี2026ที่ผมได้มาแลนด์ที่ประเทศไทยรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้เจอแฟนชาวไทยทุกคนในครั้งนี้มากๆอยากให้คุณโป๊ปท่านผู้กองนะครับพูดถึงความรู้สึกครับจากการคัดเลือกนะครับเป็นผู้การท่องเที่ยวเกาหลีครับ이번 한국 관광 홍보대사 어떤 점 계신 소감이 궁금합니다. 네, 그렇게 한국 관광 홍보대사로서 태국에 처음 방문하게 돼서 너무 기쁘고 감사한 마음이고요. 한국을 알릴 수 있고 소개할 수 있는 자리가 주어져서 또 그런 홍보대사로서 역할을 할 수 있게 되어서 영광스러운 마음입니다. ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้มาประเทศไทยในฐานะที่การท่องเที่ยวเกาหลีผมรู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีโอกาสได้มาแนะนำแล้วก็ได้มาเผยแพร่ประเทศเกาหลีให้ชาวไทยรับทราบที่ดีเยี่ยมมากๆเลยการกลับมาประเทศไทยในครั้งนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็มีความพิเศษต่างจากครั้งก่อนๆบ้างไหมคะถึง이번에 태국을 가신 방문해 주셨는데 소감이 있으신지 그리고 이전 방문과 다른 점이 있으신지 궁금합니다. 태국은 늘 올 때마다 설레는데요. 많은 태국 친구분들께서 따뜻하게 맞아주시고 또 태국 친구분들의 뜨거운 열정, 에너지, 긍정, 또 따뜻한 미소 덕분에 제가 힘을 얻고 รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แบบดีใจมากๆเลยนะครับที่กลับมาเจอแฟนๆชาวไทยแล้วมาเจอเพื่อนๆชาวไทยอีกครั้งหนึงไม่ว่าจะเป็นแบบenergyหรือว่าความรักหรือว่าแบบพลังบวกที่ทุกคนมอบให้เนี่ยผมรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆอยากแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนบ้างให้กับแฟนๆชาวไทยที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวที่เกาหลีด้วยนะ한국여행을계획하고있는태국팬분들에게한국의여행들을추천해준다면어디있을지 저는 개인적으로 대한민국을 대표하는 고궁이 몰려있는 종로를 추천하고 싶은데요. 한국에 한 번쯤 오시면 종로에 방문하셔서 대한민국의 역사를 또 같이 느끼고 환영할 수 있으면 좋겠습니다. ผมอยากแนะนำสถานที่ที่เหมือนเป็นแบบศูนย์รวมของประเทศเกาหลีที่ชื่อว่าย่านจงโลนะครับย่านนี้มันมีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีเชิงประวัติศาสตร์ด้วยอยากให้ทุกคนได้มามีประสบการณ์ที่มาเจอที่นี่ด้วยคุณทัพพกรเองอยากฝากข้อความอะไรถึงแฟนชาวไทยที่กำลังวางแผนเดินทางไปเที่ยวเกาหลีไหมครับคุณ한국여행을계획하고계신태국팬분들에게한국관광에대해서사인을쓰고 한국에서는 의무적인 팁 문화가 없어요. 그래서 한국에서 식당이나 어떤 가게를 방문했을 때에 거기서 주어지는 많은 마음들은 따뜻한 인심이라고 생각해요. 그래서 그런 부분에 있어서 망설이시거나 주저하지 마시고 원하시는 것 있으면 언제든지 이렇게 말씀하시면 대표님이나 사장님, 점원분들께서 또 친절하고 따뜻하게 받아주실 거라고 생각합니다. ผมอยากจะบอกว่าจริงๆประเทศเกาหลีนะครับเราไม่ได้มีวัฒนธรรมการให้ทิปที่เป็นสิ่งที่แบบต้องทำก็คือเวลาที่ทุกคนไปร้านอาหารหรือว่าไปแบบท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่เกาหลีเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบมีความสุขแล้วก็แบบรับบริการไม่อย่างเต็มที่อย่างอุ่นใจเลยไม่ว่าจะต้องการอะไรอยากได้อะไรที่เกินก็สามารถขอจากแบบเจ้าของร้านหรือว่าเจ้าของร้านอาหารตัวนั้นได้อย่างเต็มที่เลยครับ 그래서 감사의 마음을 표현하고 싶을 때는 고맙습니다. 다음에 또 올게요. 라는 이 한국어 표현을 기억하고 계신다면 좋을 것 같습니다. ถ้ารู้สึกว่าอยากจะแสดงความขอบคุณกับเจ้าของร้านหรือว่าที่พนักงานทุกคนสามารถพูดเป็นภาษาเกาหลีได้ว่าผมมาพิมดาโต้หรือเกโยที่แปลว่าขอบคุณนะครับเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาอีกได้ครับคิดว่าอะไรในตัวของคุณทัพโพกองและงานแสดงของคุณทัพโพกองที่ทำให้ผู้ชมทั่วโลก
รู้สึกเชื่อมโยงและอยากทำความรู้จักวัฒนธรรมเกาหลีมากขึ้นครับ 미국에서 배우고 다양한 활동과 다양한 작품을 만들었는데 그 활동들과 작품들의 어느 부분이 한국의 전쟁이랑 연결시키고 어떤 한국 문화의 호기심을 불러일으킨다고 생각합니다. 개인적으로는 한국에서의 영화, 드라마 속 이야기 소재들은 우리 주변에서의 쉽게 만나볼 수 있는 일상 이야기들을 담았다고 생각해요. 그래서 그 진정성이 담긴 이야기를 통해서 전 세계 관객분들이 같이 공감하고 우리들의 마음을 한국적인 이야기들을 이해하실 수 있지 않나 생각합니다. ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์ของเกาหลีนะครับทุกอย่างที่อยู่ในครอบครัวที่เขาจำกันของคนไทยจริงๆผมเลยคิดว่าความจริงใจแล้วก็ความแบบใส่ซื่อชื่อตรงตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้สึกว่าเห็นด้วยแล้วก็รีเลทกับเรื่องราวนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้คิดว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้ากับการท่องเที่ยวเกาหลีได้ดีเป็นพิเศษเลย 대부분들이 한국 여행 갔을 때마다 한국이랑 너무 잘 맞는다고 이렇게 말씀을 많이 해주시는데 대부분들이 한국이랑 잘 맞는다고 느껴지시는 이유는 어떤 이유인가요? 아무래도 맛있는 음식도 있고 태국분들과 한국분들의 일상의 소중함을 알고 그 속에서 보내는 시간이 좀 같지 않나. 그래서 많은 분들이 또 좋아해 주시지 않나라고 생각합니다. ผมคิดว่าอันดับแรกน่าจะเป็นอาหารที่อร่อยนะครับเป็นเกาหลีนะครับแล้วก็คิดว่าทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวเกาหลีเนี่ยทุกคนจะรู้สึกได้ถึงความสัมพันธ์แล้วก็ความล้ำค่าของชีวิตประจำวันก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งผลที่ชาวไทยทุกท่านเวลาไปเที่ยวประเทศเกาหลีทุกท่านสามารถรู้สึกถึงความสุขได้ 따뜻한 마음, 인심, 미소인 것 같습니다. แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ชาวเกาหลีแล้วก็ชาวไทยมีร่วมกันน่าจะเป็นความอบอุ่นแล้วก็แบบรอยยิ้มที่มีให้กัน ธรรมชาติของเกาหลีควรไปช่วงไหนหรือที่ไหนเพื่อเติมออกซิเจนให้กับปอดของเราครับ 만약에 한국의 자연을 즐기고 힐링을 하고 싶으신 분들에게 한국의 어느 시기나 어느 장소에 가면 좋을까요? 대한민국은 사계절이 뚜렷하고 아름다운 나라라서 언제든 방문하시면 한국의 끝없는 매력과 아름다움을 느끼실 수 있다고 생각하는데요. 개인적으로는 예쁜 꽃이 피는 봄이나 또 단풍나무나 은행나무를 볼 수 있는데 가을에 방문하시면 더할 나위 없이 행복한 시간을 보낼 수 있지 않을까 생각합니다. ผมคิดว่าเรื่องความที่เป็นเกาหลีนะครับมีสีที่เป็นที่อย่างนี้เป็นอย่างชัดเจนเคยทำให้มีสมิทที่แบบล้นแบบที่มีแบบที่สุดเลยแต่ว่าถ้าไปในช่วงฤดูใบไม้ที่มีดอกไม้บานหรือว่าจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ที่ว่าที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยทุกคนก็น่าจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขได้ 도시의 성곽길이라는 곳이 있는데요. 그곳에 방문하면 한국의 역사적인 곳들을 한눈에 볼 수 있는 아름다운 자연과 역사 보존을 눈으로 담으실 수 있지 않을까 생각합니다. ถ้าทุกคนไปถึงประเทศเกาหลีช่วงฤดูหนาวนะครับมันจะมีสถานที่ที่มีความเป็นประวัติศาสตร์อยู่นะครับผมไม่เคยอยู่ในนั้นคิดว่าทุกคนน่าจะสามารถสนุกกับสถานที่ตรงนั้นได้ จากคุณพประกอบนักพูดถึงความประทับใจในแฟนมิตติ้งที่จัดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ไทยนะครับและปีนี้ค่ะจะมีไหมคะ 그리고 이런 해외에서 팬미팅을 진행하셨는데 그거에 대한 소감과 올해도 그런 소미팅이 우리가 기대할 수 있는 네, 작년에 비위드라는 테마로 태국에서 팬분들과 만날 수 있는 시간이 있었는데요. 그날 발걸음해 주시고 시간 내어주신 태국 팬심분들께 진심으로 감사드리고요. 덕분에 행복하고 즐거운 여행이었습니다. 올해는 또 새로운 작품, 새로운 역할을 보여드리고 싶어서 달리려고 해요. 열심히 작품 활동을 하려고 하는데 팬분들과 만날 수 있는 기회가 주어진다고 하면 태국에서 여러분들께 편지 보내드릴 수 있도록 준비해보도록 하겠습니다. ก็ปีที่แล้วนะครับผมมีโอกาสได้มาประเทศไทยกับงานกันที่ทุกๆวันที่ตลอดเวลาแล้วก็แบบมาหาผมในช่วงเวลาที่มีความสุขได้ส่วนปีนี้ผมก็จะตั้งใจทำผลงานตั้งใจถ่ายทำให้เยอะๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะ
ส่งข่าวดีนะกับทุกคนในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ถ้าอยากเที่ยวแบบฉบับคนเกาหลีพื้นถิ่นคุณทักษรมีสถานที่แนะนำไหมครับก่อนทั้งสามที่ครับ 만약에 현지인처럼 한국을 즐기고 싶으면 여행지 최고 즐기면 저는 한강을 추천하고 싶고요. อันดับแรกสถานที่แรกก็คือ 한강 นะครับแม่น้ำพัน 그리고 아까 말씀드렸던 것처럼 종로를 추천하고 싶고요. แล้วก็ย่านที่พูดไปเมื่อกี้ที่ย่านจงโดนะครับ 그리고 시간이 되신다면 남산도 추천해서 한국의 서울의 도심을 구경할 수 있는 시간이 되었습니다. แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากให้ทุกคนไปที่นางซานเพื่อไปดูจุดทัศน์ของเมืองโซลอย่างเต็มตา ตั้งแต่ไปเกาหลีและอยากจะซื้อของฝากเพื่อนแต่ว่าคิดไม่ออกค่ะอยากให้คุณทักษรเองช่วยแนะนำว่าอยาก 가서 태국 친구한테 선물을 해주고 싶은데 생각이 안 난다. 하면 이거 샀으면은 무조건 후회 없을 거다 하는 상황을 해주시면 될까요? 음식이 있는데요. 김자반, 그리고 홍삼, 그리고 선물은 윷놀이를 추천하고 싶습니다. ผมที่ชอบเป็นอาหารที่เป็นของกิน2อย่างนะครับก็คือกินกะลังเป็นขนมสาลาส่วนอีกอันหนึงก็คือคงคำหรือว่าเป็นโกแดงส่วนของเล่นเนี่ยมันจะเป็นของเล่นที่ชื่อว่าอินโมดีที่เป็นไม้กระดาษ 김자반은 밥이랑 먹어도 맛있고 태국 한국 친구분들이 식사하실 때 같이 곁들여서 드시기에도 좋은 음식이기도 하고요. อันดับแรกตัวจินจาบันที่เป็นสาหร่ายครับคิดว่าทุกคนซื้อมาทานกับข้าวเนี่ยก็จะอร่อยหรือว่าแบ่งกันทานร่วมกับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวอะไรที่ดี 홍삼은 여러분의 건강을 책임질 수 있고 그 면역력도 더 좋게 만들어주는 음식이라서 그 음식도 추천하고 싶고요. ส่วนโด่งแดงก็ผมคิดว่ามันจะเป็นสิ่งที่ช่วยเหมือนดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพแล้วก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของคนได้จะเป็นแนะนำ 윷놀이는 한국 전통 놀이거든요. 가족은 친구들끼리 모였을 때 다 같이 재미나게 해볼 수 있는 놀이라서 윷놀이를 추천하고 싶습니다. ส่วนอันสุดท้ายที่เป็นของเล่นที่ว่ายูโมดีนะครับมันเป็นของเล่นที่นอกจากที่เล่นกันกับครอบครัวคิดว่าทุกคนน่าจะได้เอามาใช้เล่นกับครอบครัวกับเพื่อนๆได้จะเป็นแนะนำนะครับ แต่ถ้าเป็นแฟนชาวไทยค่ะอยากจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวเกาหลีต้องเลือกหนึ่งเมนูเท่านั้นค่ะสำหรับการไปเราไม่ควรพลาดเมนูอะไรดีคะ 만약에 태국 친구를 한국으로 데려갔는데 한국 음식 한 개만 준비해 주셔야 된다. 어떤 음식을 온리원. 한국에도 맛있는 음식이 정말 많은데 한 가지를 꼭 추천하고 싶다면 갈비탕을 추천하고 싶습니다. จริงๆประเทศเกาหลีเนี่ยอร่อยหลายอย่างมากเลยครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออาหารที่ว่าเป็นไข่ที่เป็นที่วง 뽀양 국물에 소고기가 들어간 탕이거든요. 아마 태국 분들께서도 좋아하실 거라 생각해요. มันจะเป็นซุปของแบบเหมือนเป็นเนื้อวัวอยู่นะว่าใครนั้นน่าจะชอบ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก 볶음밥 감사합니다. 마지막으로 태국어 인사도 잘해서 네, 오늘 많은 기자님들 또 많은 언론사에서 또 팬분들께서 이 자리에 와주셔서 진심으로 감사드리고요. 한국 관광 홍보대사로서 여러분께 인사드릴 수 있어서 너무 감사한 시간이었습니다. 언제든 시간이 되신다면 한국에 놀러 오셔서 끝없는 한국의 매력을 마음껏 누리시고 즐기시면 좋겠습니다. 모두 건강하시고 행복한 2026년 보내시길 바라겠습니다. 모두 축복합니다. 감사합니다. ขอบคุณทุกคนที่มาผมในวันนี้นะครับที่ให้โอกาสได้มาที่ประเทศไทยในวันนี้ก็อยากจะแนะนำทุกคนเนี่ยไปสัมผัสกับเสน่ห์ที่ไม่รู้จบของเกาหลีกันนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนประสาทสุขภาพดีๆกับมันนี้ทุกคนด้วยนะครับ 감사합니다. 감사합니다. 네, 감사합니다.